ก่อนอื่นเลยแบรนด์กัสตาร์ดเนี่ยเป็นแบรนด์จีนวางตัวอยู่ในระดับ mid to high เครื่องเสียงของกัสตาร์ดเนี่ยส่วนใหญ่เริ่มที่ 3-4 หมื่น 50,000เป็นต้นไปนะครับขึ้นไปถึงหลักแสนเลยนะแสนกว่าบาทก็มีแล้วราคาเขาจะอยู่ประมาณนั้นนะครับแล้วก็องค์คาพยพต่างๆการดีไซน์วัสดุที่ใช้การออกแบบวงจรข้างในก็จะค่อนข้างวางตัวอยู่ในระดับกลางสูงถึงสูงเมื่อเทียบกับแบรนด์จีนอื่นๆ Onalitic เนี่ยเป็นอีกแบรนด์นึงเป็นแบรนด์รูปเป็นแบรนด์รองนะครับที่กัสตาร์ดตั้งใจทำเพื่อเจาะตลาด entry level เพราะฉะนั้นใครที่เคยเล่นกัสตาร์ดราคา 50,000-60,000 มาแล้วก็จะเห็นว่าบางอย่างมันก็ถูกลดทอนลงมาจริงๆเพื่อให้มาสู้กับตลาดล่างได้แต่ว่าผมบอกเลยนะถึงแม้ว่าเราจะพูดว่ามันถูกลดทอนลงมาเนี่ยแต่เมื่อเทียบกับเครื่องในเลเวลเดียวกันไอ้นี่ไม่น้อยหน้าใครไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ฟังก์ชันหรือแม้กระทั่งคุณภาพเสียงงานประกอบอะไรเงี้ยถ้าเทียบในเลเวลเดียวกันไม่อายใครสู้ได้ฟังก์ชันต่างๆเดี๋ยวไปดูกันตัวนี้หลักๆก็คือเป็นสตรีมมิ่ง DAC แน่นอนเป็น DAC D2A converter ที่สตรีมได้ด้วยคือมันมี Input Ethernet ด้วยแถมภาค DAC ของมันเป็น R2R DAC เป็น Discrete Ladder R2R DAC นี่สถาปัตยกรรม25 บิตซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเพิ่มไปอีกบิตหนึ่งเพื่ออะไรอาจจะเอาไว้ทำโน่นทำนี่ปกติตัวนี้มันก็รองรับ24 บิตเวลาเราเห็นพวก DAC R2R ทั่วๆไปอย่าง FiO ก็จะเป็น DAC R2R 24 บิตเพื่อให้รองรับสัญญาณไฮเรทที่เป็น24 บิตอยู่แล้วเป็น PCM ตัวนี้เป็น R2R PCM นะบอกไว้ก่อนเลยเบื้องต้นเบสิกของมันคือ Discrete R2R PCM base ที่25 บิตอีกบิตหนึ่งเขาก็ไม่ได้บอกนะว่าข้อดีของมันคืออะไรเผื่อไว้ก่อนเหลือเดียวขาดนะครับรุ่นนี้คือรุ่น DR70 มี2สีนะสีดำกับสีเงินตามภาพเลยนะครับด้านหลังเครื่องประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูตัวจริงให้ฟังลองฟังก์ชันให้ดูด้วยคราวนี้เราพูดถึงฟังก์ชันเนี่ยเราเข้าไปดูที่หน้าเว็บไซต์ของเขาไล่ไปทีละข้อเลย Discrete R2R Decoder with 25 bit Complementary Conversion Architecture มีโหมด Native 1 bit DSD DA Converter ด้วยก็คือตัวนี้เป็น R2R อีกแบรนด์หนึ่งเหมือน FiO ที่หลังๆเนี่ย R2R ของ FiO ก็สามารถคอนฟิกให้เวลาถอดรหัส DSD มันจะไม่แปลงเป็น PCM ก่อนคืออย่างนี้พื้นฐาน based on DAC PCM R2R นะเวลามันรับสัญญาณเข้ามามันจะ convert สัญญาณที่เข้ามาทุกอันเลยให้เป็น PCM หมดรวมถึงสัญญาณ DSD ด้วยแต่หลังๆเนี่ยไอ้ตรงนั้นถ้าทางเทคนิคเขาเรียกว่าผิดผีคุณเล่นไฟล์ DSD แล้วแปลง PCM เลยตั้งแต่เข้ามาเนี่ยมันผิดผีไปหน่อยผมใช้คำนี้แล้วกันนะว่าผิดผีมันผิดหลักประเพณีทางเทคนิคแต่ในทางปฏิบัติเดี๋ยวก็อีกเรื่องหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้พวก DAC R2R สมัยใหม่FiO ก็ทำได้เครื่องละ 6-7 พันก็ทำได้เครื่องละหมื่นต้นๆก็ทำได้เพราะไอ้นี่ก็ทำได้เหมือนกันคือวงจร Discrete R2R ของมันเนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนได้เวลาเราเล่น PCM มันก็จะถอดในโหมด PCM ตามปกติเป็น Ladder DAC PCM ของมันเป็น Discrete R2R แต่เวลาที่เราเล่นไฟล์ DSD ที่เป็น1 bit เข้าไปเนี่ยมันจะมีโหมดให้เราเลือกได้ว่าเฮ้ยมึงอย่าแปลงสัญญาณ1 บิตของกูนะมันผิดผีให้มึงเล่นเป็น1 บิตตรงๆอย่าไปแปลงเป็น PCM ก่อนเดี๋ยวมันผิดผีมันก็จะมีโหมดที่เรียกว่า native 1 bit ไอ้ DAC ที่เป็น network แบบ R2R เนี่ยมันก็จะปรับตัวเองพวกนี้มันมีพวกโมดูลคอมพิวเตอร์ควบคุมอยู่แล้วว่าให้มันทำงานยังไงมันก็จะปรับตัวเองให้เป็น DAC 1 บิตเพื่อจะถอดรหัสแบบ1 บิตซึ่งปัจจุบันเรื่องอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วพวก R2R ระดับเริ่มต้นอย่าง FiO K13 อะไรเงี้ยหรือว่าแม้กระทั่ง K11 R2R 6,000 กว่าบาทก็ทำได้เหมือนกันโหมดแบบนี้นะครับแต่ผมไม่ได้พูดถึงว่าผลลัพธ์มันเหมือนกันนะแต่มันก็สามารถปรับเปลี่ยนคือสามารถเล่น1 บิตโดยไม่ต้องแปลง PCM ได้เหมือนกันตัวนี้มีโหมดฟิลเตอร์3 โหมดนะแล้วก็รวมถึงNOS ด้วยก็คือ non oversampling แล้วก็มีโหมด DSD pass through ในกรณีที่เราเล่น1 บิตนี่แหละนะเล่น DSD มันก็จะ pass through ไม่ได้ผ่านไอ้ PCM filter เลยฟิลเตอร์นี่ก็พวก fast slow อะไรพวกนี้แหละนะครับแล้วก็มีโหมด non oversampling แต่ตัวนี้มันมีอธิบายไว้ในคู่มือมันด้วยว่าแต่ละโหมด
มันทำงานยังไงเดี๋ยวผมจะแจกแจงละเอียดเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ใช้ชิป FPGA ด้วย Field Programmable Gate Array นะครับเพื่อจะทำหน้าที่ในส่วนของ Logic Function เลือกเข้าเมนูต่างๆ Clock Management จัดการเรื่องวงจรสัญญาณนาฬิกาในตัวมันแล้วก็ Digital Shaping ก็คือพวกฟิลเตอร์ดิจิตอลนั่นแหละมีชิป FPGA อยู่ด้วยก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ดองเกิลหลายตัวก็มีนะครับแต่ก็เอามาใช้ก็ใช้ให้อย่างเต็มประสิทธิภาพ Dedicate Power Supply Group มีการแบ่งกลุ่มภาคจ่ายไฟย่อยๆข้างในเพื่อให้เหมาะสมกับวงจรแต่ละส่วนคืออันนี้ก็หลักการออกแบบเครื่องเสียงไฮไฟสมัยใหม่ก็นิยมใช้วิธีนี้ส่วนในภาคปฏิบัติจะทำได้ดีแค่ไหนก็อยู่ที่แบรนด์นั้นๆอันนี้ก็เป็นหลักการทั่วไปแล้วกันตัวนี้ built-in low noise power supply หมายถึงว่าเราสามารถเสียบไฟ AC ได้เลยแล้วมันก็มี power supply เป็น switch mode power supply โมดูลเล็กๆเป็นกล่องเป็นแบบ low noise ด้วยแต่ถ้าเราคิดว่าเราอยากเล่นภาคจ่ายไฟลีเนียร์ผมมีภาคจ่ายไฟลีเนียร์เทพๆอยู่แล้วผมไม่ไว้ใจภาคจ่ายไฟ switch mode หรือภาคจ่ายไฟ switching เขาก็มี input ที่เป็น DC external ให้เราเลือกต่อได้เหมือนกันคือจะใช้โหมด AC เข้าไปก็ได้หรือจะใช้ DC ภายนอกเข้าไปก็ได้ก็รับไฟได้ตั้งแต่9โวลต์ถึง18โวลต์เลยกว้างด้วยถ้าคุณมี Linear DC Power Supply 9โวลต์ถึง18โวลต์แยกภายนอกแล้วคิดว่าดีกว่า Switch Mode Power Supply ในตัวมันก็เลือกใช้ได้เหมือนกันนะครับ Simultaneous Single End and Balance Output ช่อง Pre-out ช่อง Line Out Pre-out มีให้เลือกทั้ง Single End RCA และ Balance และใช้งานได้พร้อมกันนะครับ LCD Display หน้าจอแผงหน้าจอเป็น LCD นะครับสีขาวพื้นดำนะครับภาคคล็อกเป็นเกรด CK01 คล็อกโมดูล Femto ค่าความผิดพลาดคาดเคลื่อนนี่น้อยมากๆแล้วตัวนี้ในโหมดสตรีมมิ่งตัว Ethernet Input ของมันเขาเรียกว่า Network Bridge Network Bridge ก็คือมันสามารถเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อมันกับระบบสตรีมมิ่งเน็ตเวิร์กได้อย่างหลากหลายนะครับซึ่งมันก็รองรับนี่ Loon Bridge เนี่ยคล้ายๆ Loon Ready คือแอปพลิเคชัน Loon จะเห็นมันเป็น Output ตัวหนึ่งทางเน็ตเวิร์กเพียงแต่ว่ามันต่างยังไงกับ Loon Ready ก็คือมันเป็นการทำงานด้วยซอฟต์แวร์อย่างเดียวซึ่ง built-in ซอฟต์แวร์ Loon ของ Loon เข้าไปเพื่อให้ Loon เห็นมันเป็นoutput หนึ่งทางเน็ตเวิร์กต่างกับ Loon Ready ตรงนี้ตรงที่ว่าเขาไม่ได้ส่งเครื่องไปให้ Loon Certify Loon Ready เพราะฉะนั้น Loon เนี่ยไม่ได้ Certify ไปจนถึงระดับฮาร์ดแวร์แค่ตัวเนี้ยแค่ built-in ซอฟต์แวร์ Loon Bridge เพื่อให้ Loon มองเห็นมันเป็น output ท่านเองแต่ไม่เหมือนพวก Loon Ready ซึ่งได้ส่งเครื่องไปให้ Loon เขา Certify หมายว่า Loon ได้เข้ามายุ่งตรงส่วนฮาร์ดแวร์ด้วยว่าฮาร์ดแวร์มึงจะสามารถเล่นไฟล์ได้ดีที่สุดแค่ไหน Loon ไม่ได้มายุ่งถึงขนาดนี้นะครับคำว่า Loon Bridge ในที่เนี้ยผมแปลให้เป็นภาษาชาวบ้านให้ฟังก็แล้วกันคือมันสามารถให้ Loon มองเห็นมันทางเน็ตเวิร์กได้แล้วก็ส่งไฟล์มาทางเน็ตเวิร์กให้มันโดยที่เป็นไฟล์ bit perfect อะไรอย่างเงี้ยก็คล้ายๆกับ Loon Ready นั่นแหละเพียงแต่ว่าไม่ได้ Certify ทางฮาร์ดแวร์ให้เท่าพวก Loon Ready เท่านั้นเองนะแล้วก็รองรับ AirPlay รองรับ UPnP Streaming แล้วก็ NAA คือ Network Audio Adapter สำหรับแอป Player บางตัวพวก HQ Player อะไรเงี้ยก็คือเป็น Network Player ตัวหนึ่งเพียงแต่ว่าตัวมันไม่ได้มาพร้อมแพลตฟอร์มของตัวเองมันจะต้องไปอาศัยแพลตฟอร์มอื่นๆนะเช่น UPnP เนี่ยก็เป็นเขาเรียกอะไรนะ Open Source Universal Plug and Play เป็นการเล่นระบบเน็ตเวิร์กที่เป็น Open Source คือไม่ได้มีแพลตฟอร์มของตัวเองเป็นแพลตฟอร์มเปิด Loon Bridge ก็คือใช้แพลตฟอร์มของ Loon นะ AirPlay ก็คือใช้แพลตฟอร์มของ Apple NAA ก็คือใช้แพลตฟอร์มของHQ Player ที่มันเล่นอุปกรณ์ทางเน็ตเวิร์กได้เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันจะไม่เหมือน Vim หรือไม่เหมือนพวก Blue OS Player Blue Sound อะไรพวกนั้นมันจะมีแพลตฟอร์มของตัวเองคือมี OS ของตัวเองไอตัวนี้ไม่มีตัวนี้ต้องอาศัย Player ตัวอื่นแล้วให้มองเห็นตัวมันเป็นเครื่องเล่นเน็ตเวิร์กปลายทางเขาถึงเรียกว่า Network Bridge เห็นความแตกต่างกับสตรีมเมอร์ใช่ไหมครับสตรีมเมอร์มันต้องมีแอปพลิเคชันของตัวเองอย่าง Loon เนี้ยไม่ใช่ผิดอย่าง Vim เนี้ย Vim จะมีแอปของตัวเองมีแอป Vim Home มีแอปเพื่อคอนโทรลทุกอย่างแล้วก็ตัวมันสามารถทำให้ที่เป็น Network Bridge ได้ในบางโหมดด้วยแต่อันเนี้ยไม่มีแอปพลิเคชันอะไรเลย
ไม่มีแอปพลิเคชันเพื่อสั่งเล่นเพลงตัวมันอ่ะเป็นเหมือนกับเป็นเน็ตเวิร์กแดกเป็นสตรีมมิ่งแดกหรือเป็นเน็ตเวิร์กแดกเราจะได้เข้าใจตรงกันนะฟูลอลูมิเนียมแชสซีตัวเครื่องเนี่ยไม่มีกระป๋องกระแป้งเป็นเหล็กพับเหมือนแบบเครื่องถูกๆเครื่องจีนถูกๆละ 2-3,000 บาทเป็นเหล็กพับไอ้นี่เป็นอลูมิเนียมพับอย่างดีอลูมิเนียมทั้งตัวเลยนะอะโนไดฟินิชชิ่งมีดำกับเงินมีรีโมทคอนโทรลผ่านรีโมทได้มีหน้าจอเป็นทัชสกรีนนะครับมีรีโมทคอนโทรลให้ด้วยเดี๋ยวนะอยู่ไหนวะรีโมทคอนโทรลก็ทำได้หลายหน้าที่ตั้งแต่ปรับวอลลุ่มมิวเสียงเข้าเมนูเลือกอินพุตปิดเปิดเนี่ยรีโมทคอนโทรลพลาสติกอันเล็กๆนะครับตัวนี้ในภาคถอดรหัสสัญญาณเสียงตัวนี้รองรับบลูทูธ 5.0 ได้อุตส่าห์มีบลูทูธอินพุตบลูทูธมาให้ด้วยตัวนี้มี USB input นะครับต่อกับคอมพิวเตอร์เป็น USB DAC ได้ USB input นี่ใช้ชิป XMOS นะครับในภาครับนะก็ XMOS ชิปรุ่นล่าสุดเลยก็รองรับ DSD ไปถึง 512 นะในโหมด Native DSD นะครับแล้วก็PCM 768 kHz ก็สูงสุดเท่าที่ชิป XMOS XU 316จะรับได้นะตัวนี้มีเน็ตเวิร์กอะไรก็จริงแต่มันมี Input USB ด้วยทำหน้าที่เป็น USB DAC เพียวๆก็ได้เหมือนกันนะครับตัวเนี้ยตัว DR70 มันไม่มีเอาพุตหูฟังเลยพูดง่ายว่ามันถูกออกแบบมาให้ใช้กับ Integrate Amp Preamp ลำโพง Active คือชุดเครื่องเสียงสเตอริโอถ้าคุณจะเสียบหูฟังอะไรเงี้ยมันจะไม่ตัวนี้มันจะไม่เหมือนพวก K11 R2R ที่มีเอาพุตหูฟังหรือว่า K13 R2R ที่มีช่องเสียบหูฟังมีแอมป์หูฟังในตัวอันนี้ไม่มีไอ้นี่ถ้าคุณจะใช้งานหูฟังคุณจะต้องต่อแอมป์หูฟังข้างนอกซึ่งคุณจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแต่ถ้าคุณนึกไม่ออกเขาก็มีทางตัวเลือกเนี่ยตัวนี้ HP70 มีแอมป์หูฟังตั้งโต๊ะที่ดีไซน์มาให้เข้าคู่กันมาให้เลือกใช้ด้วยนะครับ HP70 ก็10,000 กว่าบาทเหมือนกันนะประมาณเนี้ยนะครับปุ่มทัชสกรีนหน้าจอแล้วก็ดิสเพย์ตรงกลางเนี่ยแสดงข้อมูลว่าคุณเลือก Input อะไรอยู่คุณเล่นไฟล์ resolution อะไรอยู่แล้วก็เล่นไฟล์ format อะไรอยู่เนี่ยข้างในเป็นวงจร discrete R2R module นะหน้าตาแบบนี้นะอันนี้ก็เป็นรุ่นถ้าจะพูดไปก็เป็น R2R module รุ่นเบสิกของ Gastard รุ่นประหยัดรุ่นย่อมเยารุ่นเริ่มต้นของ Gastard ถ้าคุณไปดู Gastard เครื่องละ 50,000 แสนนึงนะโมดูล R2R เขาจะดูอลังการกว่านี้เยอะอันนี้รุ่นเบสิกของเขาแต่ก็เป็น R2R แท้ๆมันเป็นแผงวงจรประมาณฝ่ามือนะครับเล่นโหมด1 bit ได้เมื่อกี้พูดไปแล้วนะอันนี้เป็น Bridge System เนี่ยที่มันรองรับเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วนี่ก็ทำให้เห็นภาพมากขึ้นมันก็ Bridge System ก็ไม่มีอะไรครับพูดง่ายมันมีเป็นเนี่ยบอร์ดสตรีมมิ่งบอร์ดเท่านี้บอร์ดประมาณ3ฝ่ามือเนี่ยประมาณเนี้ยเป็นบอร์ดสตรีมมิ่งบิวอินลงไปเพื่อให้เป็นอีก Input หนึ่งของ DAC ตัวนี้ไอ้บอร์ดสตรีมมิ่งเนี่ยมันก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์ตัวเล็กๆตัวหนึ่งจะเรียกว่ามันเป็น Raspberry คล้ายๆ Raspberry Pi มันเป็นคอมพิวเตอร์เล็กๆตัวหนึ่งที่สตรีมได้แล้วออกจากมันก็ไปเข้า DAC ในตัวมันคือมันบิวอินในตัวเรียบร้อยไม่ต้องมาแยกกล่องข้างนอกตัวนี้จริงๆมันรองรับ Spotify Connect ด้วยนะเนี่ยแล้วก็ใช้งานกับพวกแอปคอนโทรลเลอร์ที่เป็น UPnP ได้หมดพวก M Connect พวกBubble UPnP อะไรพวกเนี้ยมันก็เห็นมันเป็น Renderer ตัวหนึ่งเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเราลงรายละเอียดให้นะครับตัวนี้ก็เบสิกก็ Bluetooth 5.0 เป็นชิปรุ่นกลางๆของ Qualcomm นะก็รองรับ LDAC สูงสุด AAC SBC FX เนี่ยเป็นชิปเบสิกซึ่งก็มักจะแถมมาใน DAC จีนราคา 5,000 บาทนะฟังก์ชัน Bluetooth ให้มาเป็นน้ำใจใช้ไม่ใช้ก็แล้วแต่นะครับไอเสาข้างหลังเนี่ยเป็น Bluetooth นะไม่ใช่เสา Wi-Fi นะครับตัวนี้ Ethernet ทาง Network เชื่อมต่อ LAN อย่างเดียวนะครับที่ XMOS พูดไปแล้วนี่เมื่อกี้ Cox Module พูดไปแล้วข้างในภาคใหญ่ไฟแยกเป็นชุดๆพูดไปแล้วAnalog Output Driver Circuit ก็บอกว่าเป็นวงจรก็ใช้ Op Amp เป็นหลักนั่นแหละแล้วก็ออกแบบให้มัน Low Impedance ก็คือสามารถต่อสายได้ยาวๆโดยไม่มีปัญหาLow Impedance Output เป็นเบสิกของการออกแบบวงจรภาคขยายเสียงที่ต้องควรจะมี Output ที่มัน Low Impedance อยู่แล้วนะครับไอ้ตัวนี้เดี๋ยวมาดูตัวจริงนะครับเดี๋ยวมาดูตัวจริงอันนี้เป็นบอร์ดข้างในเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์เป็นจุดๆให้ตรงนี้มีประเด็นอะไรเดี๋ยวไอ้ตรงนี้ภาพในเว็บไซต์ของโฮลิสายชัดกว่าเดี๋ยวจะย้อนกลับมาไอ้สเปคตรงนี้ดูคร่าวๆนะไม่ครบสเปคตรงนี้ถูกต้องหมดนะแต่ไม่ครบนะมาดูเป็นอันนั้นนะ
ภาค D2A converter ใน DR70 นะถ้าคุณรับเข้ามาทาง USB หรือเข้ามาทางสตรีมนะครับ PCM เนี่ยมันรองรับไปสูงสุดเลย32บิต768กิโลเฮิรตซ์คือ maximum เลยนะครับ DSD อันนี้คือรับเข้ามานะแต่ขอเฉลยไว้ก่อนว่าจริงๆแล้ว DAC R2R ในตัวเนี้ยมันไปไม่ถึง768หรอกเพราะอะไรเดี๋ยวจะค่อยๆพูดทยอยไปเดี๋ยวจะพูดถึงแน่นอนนะครับจริงๆมันไปแค่384เพราะอะไรเดี๋ยวผมมีหลักฐานนะครับแต่ว่ามันรับ768คือมันรับได้แต่เดี๋ยวมันก็มาแปลงข้างในนะครับทาง USB ทางสตรีมเมอร์มันรับได้สูงสุดถึง768เลยแต่อย่างที่บอกไฟล์ระดับเนี้ยก็ไม่ค่อยหาเล่นได้เยอะเท่าไหร่ก็ถือว่า384มันก็ถือว่าแฮปปี้ละส่วนเวลาเราเล่น DSD เนี่ยถ้าคุณรับมาในโหมด native เช่นมาจากพวก player Linux player หรือว่าเป็นพวก Windows เนี่ยมันไปถึงสูงสุด DSD 512ก็เหมือนสเปค DAC ราคานี้นะปกติแต่ถ้าเป็นโหมด DLP เช่นรับมาจากพวก Android player พวกมือถือออกมาจาก USB ของมือถือของ Android หรือว่าออกมาจากคอมพิวเตอร์ Mac นะ Mac OS มันก็จะออกมาในโหมด DLP ก็ไปได้สูงสุด256นะครับส่วนทาง Coax Input กับ Optical Input ก็รับได้สูงสุด PCM 24 บิต192 กิโลเฮิรตซ์หรือว่า DSD DOP DSD 64ซึ่งอันนี้ก็สเปคมาตรฐานอยู่แล้วนะครับส่วน Bluetooth 5.0 ถ้าตรงนี้ที่ผมอธิบายไปทั้งหมดคุณงงอาจจะต้องไปทำความเข้าใจใหม่เพราะผมที่ไม่พูดลงรายละเอียดเพราะเคยพูดไปแล้วนะสิ่งที่เป็นเนี่ย DOP อันนี้ไปเท่าไหร่อันนี้ก็ขอไปตามนี้ก่อนคืออันนี้คอนเฟิร์มว่าตรงนี้ถูกต้องหมดนะครับอันนี้ก็มาตอกย้ำสเปคอีกทีหนึ่งเนี่ยโน่นนี่นั่นนะทั้งหมดตามภาพนี้เลย Analog Output ถ้าเป็น RCA out นะสูงสุด 2.2 โวลต์ RMS นะครับเมื่อ maximum นะ2 โวลต์ RMS XLR out balance out 4 โวลต์ RMS ก็คือมาตรฐานเครื่องบ้านก็ไฟเลี้ยงถ้าคุณเป็น DC เข้ามานะครับ12 โวลต์ถึง 18 โวลต์เนี่ยขอให้มากกว่า 2 แอมป์เป็นต้นไปนะครับอันนี้ใครจะใช้ DC เพราะสปายข้างนอก12 โวลต์ถึง 18 โวลต์ 2 แอมป์ขึ้นไปนะถ้าคุณเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของ Gastard เนี่ยจะไม่มีตรงไหนในหน้าข้อมูลของ DR70 เลยที่บอกว่ามันถอด MQA ได้ถูกไหมครับมันถอดได้ครับผมเล่น MQA กับมันเข้าทาง USB เข้าทางสตรีมเมอร์เข้าทาง SPD input มันถอด MQA ได้นะครับเมื่อกี้ที่ติดไว้คือตรงนี้ที่จะให้ดูในเครื่องที่ผมบอกว่าจะไปเปิดที่หน้าเว็บไซต์ของ Holysite ดีกว่าเพราะมันชัดกว่าคือภาพมันบีบน้อยกว่านี่ให้ดูคือทำไมผมถึงต้องพามาดูนี้คือจะพามาดูแต่ละจุดนะท่านผู้ชมดูอุปกรณ์ข้างในเครื่องเนี่ยก็ตามภาพนี้เลยเนี่ยนี่คือถ้าเปิดเครื่องมาผมเห็นพอดีเขามีเครื่องอยู่แล้วเขามีภาพข้างในอยู่แล้วก็เลยไม่ได้เปิดของจริงให้ดูนะทั้งหมดทั้งมวลมีแค่นี้อันนี้เป็นโมดูล switching power supply หรือว่า switch mode power supply ในกรณีที่คุณใช้ AC input ของมันคุณก็ใช้ภาคจ่ายไฟในตัวนี้นะกล่องนี้มีกล่องเดียวนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นโมดูล R2R DAC นี่ทั้งแผงนี่เลยนะผมบังไหมไม่บังนะตรงนี้เป็นโมดูล R2R DAC นะครับตรงนี้เป็นโมดูลสตรีมมิ่งที่บอกที่เอามาใช้แทนใครที่ใช้ Raspberry Pi อยู่คุณก็ไม่ต้องใช้ละนี่มันมีเหมือนตัวแทนของ Raspberry Pi ตรงนี้เป็น Network Bridge เนี่ยเป็นแผงนี้ทั้งแผงเลยนะครับนี่ทำหน้าที่เป็น Network Bridge เป็นเหมือนคอมพิวเตอร์ตัวจิ๋วๆตัวหนึ่งอันนี้เป็น USB input นะอันนี้เป็น Optical กับ Coax input Coax ตัวนี้มี2ช่องนะ Coax 1 Coax 2นะครับอันนี้เป็น Output Single End อันนี้เป็น Output Balance ตัวเนี้ยDR Gastard ไม่ได้พูดว่าวงจรแดกข้างในหรือว่าวงจรอันล็อกข้างในเป็น fully balance เลยใช่ไหมครับมันไม่มีตรงไหนพูดว่าเป็น fully balance เลยใช่ไหมครับตอนแรกผมลองวิเคราะห์ดูว่าไอ้ balance output ตรงเนี้ยมันเป็น fully balance ป่ะเป็น balance แท้ๆหรือเปล่าเป็น balance ออกมาตั้งแต่แดกออกมาตั้งแต่วงจรอันล็อกหรือเปล่าเมื่อพิจารณาจากวงจรเนี่ยตอนแรกผม2 จิต 2 ใจตรงนี้ไม่มีอะไรตรงนี้เป็นโมดูลบลูทูธแค่นี้เลยเนี่ยชิปบลูทูธนะครับที่เหลือก็เป็นวงจรลอจิกทั่วไปวงจรไดรฟ์พวกเป็นพวก FPGA ที่บอกแล้วก็เป็นวงจรไดรฟ์พวกหน้าจอโน่นนี่นั่นนะครับหลักๆในวงจรเสียงอยู่นี่เป็น D2A converter แบบ R2R analog output อย่างนี้หลังจากผมเห็นชิป volume control ตัวเนี้ย
ผมเลยรู้ว่ามันไม่ได้เป็นวงจรบาลานซ์แท้ครับชิปวอลลุ่มคอนโทรลตัวนี้เป็นชิปวอลลุ่มคอนโทรลของ Texas Instruments ชิปเนี่ยรหัส PGA 3 PGA 2311นะครับเป็น Stereo Audio Volume Control ชิป Volume Control ตัวนี้เป็นชิป Stereo มี2 Channel นั่นแปลว่าสัญญาณที่มันเข้ามาถึง Volume ตัวนี้มันเป็นสัญญาณ Single End ไม่ใช่สัญญาณบาลานซ์เพราะฉะนั้นออกไปเนี่ยผมก็เลยคาดเดาผมคิดว่าน่าจะถูกต้องผมว่าระดับ 70-80% ขึ้นไปแล้วกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอาพุทตรงนี้เป็น Single End นั่นแหละนะครับแล้วก็ออกเป็น Single End เพียงแต่ว่าเขามีวงจรแยกเฟสคือแปลงจาก Single End เป็นบาลานซ์สำหรับบาลานซ์เอาพุทนะครับถามว่าคุณจะได้ประโยชน์จากบาลานซ์เอาพุทตรงนี้ไหมได้ถ้าคุณต่อสายยาวๆมัน4 โวลต์ด้วยแต่ว่าถามว่าวงจรข้างในเป็น fully balance ไหมไม่ครับถ้าเป็นวงจรที่เป็น fully balance คุณต้องใช้ชิป volume control ตรงนี้2 ตัวคือต้องมี4 channel นะครับเบื้องต้นประมาณนี้เนี่ยชิปตัวเนี้ย PGA 2311เนี่ยมันเป็นชิป Stereo Volume Control คือมันมีแค่2 channel ครับเนี่ยมันมี input แค่2 channel นี่มากล่องอย่างนี้นะครับนี่กล่องสินค้าเนี่ย Audalytics DR70 สีซิลเวอร์นะครับไฟเนื่องจากมันเป็นไฟช่วงกว้างมันเป็นสวิตช์โหมด Power Supply เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ได้ระบุมาเพราะว่าเนี่ยไม่ว่าคุณจะใช้ไฟเท่าไหร่ใช้ได้หมดนะสวิตช์โหมด Power Supply ใช้ได้หมดอยู่แล้วเนี่ยคัสตาร์ดโรงงานนะทำในจีนนะครับเนี่ยเครื่องตอนมานะครับนี่กล่องสินค้าน่าจะกล่องสินค้าจริงเลยเพราะเครื่องนี้มาใหม่กริปเลยนะครับเนี่ยเครื่องเขาก็จะมาอย่างนี้นะครับแยกเสามาเสาอากาศก็ถอดได้นะตัวเครื่องขนาดนี้นะครับเครื่องก็ใส่ถุงมาเงี้ยก็ปุ๊บใส่มาง่ายๆแบบนี้ของที่ให้มาด้วยกันนะครับก็มีไอ้ที่ต้องมีเลยนี่คือรีโมทคอนโทรลAudalyticsนะครับก็หน้าตาก็จะคล้ายๆรีโมทรุ่นอื่นๆของ Custard นั่นแหละไอตัว DAC Streaming DAC รุ่น 50,000 กว่าบาทเขาใช้รีโมทอันเดียวกันเลยนะครับดีไซน์ครั้งเดียวรีโมทอันเดียวกันเลยโค้ดเดียวกันด้วยใช้แทนกันได้ด้วยนะครับสาย AC ที่แถมมานะครับแล้วก็แถมสาย USB นะสำหรับใช้ฟังก์ชัน USB DAC นะครับแต่ก็อย่างที่รู้อยู่ผมไม่ใช้อยู่แล้วนะผมมีสาย USB input อยู่แล้วนะอันนี้เขาก็ให้มาด้วยให้ใช้เบื้องต้นนะแล้วก็ยี่ห้อนี้ผมชอบมากพวกรูอะไรต่างๆเนี่ยทุกรูพวกแจ็ค RCA รูเสียบต่างๆเขามีปลั๊กอุดกันฝุ่นให้หมดเลยนะพอดีผมถอดมารีวิวผมก็เลยเอาพวกจุกพวกอะไรอันนี้ปิดช่อง USB Type C มาที่ตัวเครื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูไหนอันนี้ไม่รู้รูอะไรรูไอเสาอากาศมั้งนะครับเขามีไอจุกกันฝุ่นให้มาหมดเลยเนี่ยอันนี้ปิดช่องพอร์ตอีเทอร์เน็ตพอเราใช้ก็ถอดเก็บไว้นะเท่านี้แหละครับของที่แถมมาตัวเครื่องเป็นอลูมิเนียมทั้งตัวนะครับมีคนบอกว่าหน้าตาเหมือนกัสตาร์ดก็เขายี่ห้อเดียวกันครับกัสตาร์ดรุ่นใหญ่ก็หน้าตาแบบนี้รุ่นใหม่ๆนะครับ Input AC Input DC เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะพอร์ตอีเทอร์เน็ตLAN ช่องเนี้ยช่องเสียบ Micro SD card นะครับ Micro SD card อันเนี้ยเท่าที่ผมหาข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับรุ่นเนี้ยอันเนี้ยยังเล่นไฟล์จากที่เราใส่มาใน Micro SD card ไม่ได้นะครับประโยชน์ของมันณปัจจุบันมีอย่างเดียวก็คืออัปเดตเฟิร์มแวร์แต่เดี๋ยวผมจะมีวิธีแนะนำวิธีอัปเดตเฟิร์มแวร์ที่ง่ายกว่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยช่องนี้ผมยังหาประโยชน์จากมันไม่เจอนะครับณปัจจุบันนะอันนี้เป็น Input USB-C สำหรับต่อกับคอมพิวเตอร์หรือว่าต่อกับเครื่องเล่นที่มันมี USB out นะครับอย่างพวกYamaha DM100 เนี่ยเอา USB มาเข้าที่นี่ได้คือทำหน้าที่เป็น USB DAC Optical Input Coaxial Input 1-2 นะครับนี่ให้ดูที่เหลือ Analog Output Single End Balance Output Analog Balance Output ปกตินะครับผมมาแนะนำปุ่มหน้าเครื่องนะ
ปุ่มนี้ง่ายๆเลยปิดเปิดนะเป็นปุ่มสัมผัสนะครับไอเนี้ยกดค้างปิดนะครับกดอีกทีก็เปิดเป็นปุ่มสัมผัสนะแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเรากดทีเดียวรู้สึกมันจะถ้าเรากดทีเดียวรู้สึกจะมิวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะมิวเนี่ยปุ่ม power ถ้ากดทีเดียวมันจะมิวนะครับถ้ากดค้างมันจะปิดแล้วก็อันนี้เป็นตัวเนี้ยoutput มันสามารถต่อตรงเข้ากับ power amp ได้เพราะเมื่อกี้เราจะเห็นแล้วตอนที่ผมอธิบายวงจรข้างในมันมีชิป volume control ที่เป็น analog นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าตัวนี้ปรับ volume แล้ว resolution มันจะหายเหมือนพวก volume digital เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยคุณสามารถมันไม่ได้มีโหมด fix output หรืออะไรมันง่ายๆเลยตรงไปตรงมาเนี่ย volume control สูงสุดคือ100นะครับนะต่ำสุดก็มันก็ปรับได้เนี่ยถ้าเกิดคุณต่อเข้า power amp โดยตรงคุณก็ลด volume ตรงนี้ให้มันเบาๆก่อนนะต่ำสุดเท่าไหร่วะเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็ต่อเข้า power amp โดยตรงเลยก็ได้สำหรับคนที่อยากประหยัดนะเนี่ย0จนถึงเท่าไหร่100มันไม่มีโหมดมาให้เรียกว่า fix variable ใช้รีโมทดีกว่าบางทีมืออยู่ในห้องนี้มันมี static มันไม่รับคำสั่งสูงสุดคือ100คือถ้าเกิดคุณต่อเข้า preamp หรือ integrate amp หรือเข้า headphone amp นะครับผมแนะนำให้คุณเร่งให้สุดเลยก็เร่งจนสุดถึง100ก็เท่ากับ fix output แต่ตัวนี้ volume control เป็น analog เพราะฉะนั้นมันจะไม่เอฟเฟกต์กับ resolution คือคุณเล่นไฟล์ MQA เล่น DSD เล่นอะไรคุณสามารถใช้ volume ได้ตามอำเภอใจเลยเหมาะแล้วแต่เลยว่าคุณจะต่อมันกับอะไรต่อตรงเข้ากับ power amp ก็ใช้ volume ในตัวมันแต่ถ้าต่อกับ preamp ต่อกับพวก headphone amp ที่มี volume ของมันเองนะครับก็ปล่อยเต็มนะครับปล่อยเต็มตรงนี้ทัชอะไรไม่ได้แสดงผลอย่างเดียวนี่แสดงผล input แสดงผล resolution แสดงผล format ของไฟล์ที่เล่นเวลาจะเข้าเมนูนะครับถ้าคุณกดปุ่มเฟืองเนี้ยถ้าคุณกดทีเดียวมันจะเป็นแค่การเลือก input เห็นไหมเนี่ย input stream ก็คือ input ethernet กดผิดจังหวะเอาใหม่เนี่ยถ้าคุณกดทีเดียวมันก็จะเป็นการเลือก input input USB input coaxial 1 input coaxial 2 input optical input bluetooth หรือ input stream ก็คือ ethernet นะครับ LAN นั่นแหละนะครับแต่ถ้าคุณจะเข้าเมนูหลักของมันจริงๆให้กดค้างนะครับเนี่ยมันก็จะมีเมนูยิบย่อยอื่นๆทั้งหมดที่ไม่ใช่ทั้งหมดสิมันก็มีเมนูอื่นๆที่คุณจะสามารถปรับได้เดี๋ยวผมปรับแสงก่อนซึ่งผมบอกกันเลยนะว่าไอเมนูตรงเนี้ยนะครับไอเมนูตรงเนี้ยยังไม่หมดมันยังมีเมนูที่ซ่อนอยู่ในตัวมันอีกเดี๋ยวเราจะค่อยๆไปทีละสเต็ปเนี่ยเมนูตรงเนี้ยยังไม่หมดพวกนี้ใช้ยากผมใช้รีโมทแล้วกันเนี่ยที่รีโมทคอนโทรลก็ปุ่มเมนูเข้าเมนูได้ตรงๆไม่ต้องไปกดค้างอะไรให้วุ่นวายนะปิดเปิด Input ก่อนตรงๆเนี่ยวอลลุ่มบวกลบมิวนี่ก็ปุ่มแบ็คเวลาคุณเข้าเมนูผมจะพาคุณเข้าไปทีละเมนูนะเมนูแรกชื่อเมนูฟิลเตอร์ก็เนี่ยกดเข้าไปปุ๊บคุณก็จะเจอว่าคุณจะใช้ฟิลเตอร์อะไร slow NOS ก็คือ non oversampling fast medium ถามว่า4ตัวเลือกนี้มันต่างกันยังไงในคู่มือของ DR70 บอกไว้ชัดเจนนะครับบอกไว้ชัดเจนดังนี้นะท่านผู้ชมทราบใช่ไหมว่าพวก R2R DAC นะครับเวลาเราเล่นเข้าไปเนี่ยมันอยู่ที่เราเลือกว่าเราจะแปลงสัญญาณเป็น PCM อะไรหลายคนไม่ได้อ่านคู่มือแล้วไม่ทราบนะคืออย่างนี้ครับถ้าเป็น K11 R2R K13 R2R BR15 ของ FiiO BR15 R2R ของ FiiO เขาจะตั้งไว้เป็นฟิกเลยก็คือว่าคุณจะใช้ oversampling หรือว่า non oversampling ถูกไหมถ้าคุณเลือกโหมด oversampling มันจะไม่มีมา fast slow อะไรแบบนี้นะมันจะมีให้เลือกแค่ non oversampling ก็คือคุณเล่นอะไรเข้าไปมันจะไม่อัพอะไรเลยอย่างสมมติไอ้ภาคแดกข้างในมันรองรับไปสูงสุด
24 บิต 384ถ้าคุณเล่นไฟล์16 บิต 44.1 มันก็จะไม่ได้ทำอะไรกับ16 บิต 44.1 เลยคือ non oversampling คือไม่มีการ up sampling ข้างในคุณเล่น 24 48 มันก็ส่ง 24 48 เข้าไปถอดรหัสที่ DAC R2R โดยตรงสำหรับไอ้ตัวนี้นะครับสำหรับไอ้ตัวนี้ตามสเปคเขาบอกว่าถ้าคุณเลือกฟิลเตอร์เป็น non oversampling อย่างนี้คุณเล่นอะไรมันก็เล่นตามนั้นคือ D2A converter convert at original sampling rate คุณเล่นไฟล์อะไรเข้าไปมันจะไม่ไปยุ่งกับไฟล์คุณเลยแต่ถ้าคุณเลือกไปที่อะไรดีถ้าคุณเลือกไปที่ slow นะถ้าคุณเลือกไปที่ slow เนี่ยถ้าคุณเลือกไปที่นี่ slow ช้าหน่อยนะ response ช้านะ slow เนี่ยถ้าคุณเล่นไฟล์อะไรเข้ามานะครับถ้าคุณเล่นไฟล์อะไรเข้ามาไม่ว่าจะเป็นไฟล์อะไรนะมันจะทำงานมันจะ up sampling ไปที่ 88.2 กับ 96K คือถ้าคุณเล่น 44.1 เข้ามามันจะ up ไปเป็น 88.2 ถ้าคุณเล่น 48 เข้ามามันจะ up ไปเป็น 96 คือ up sampling 2 เท่าแต่ถ้าคุณเลือกไปที่เมนูก็ย้อนกลับไปไวจังวะถ้าคุณเลือกไปที่ medium มัน up sampling 4 เท่าถ้าคือพูดง่ายๆถ้าคุณเล่น 14.1 มันจะ up sampling ไปเป็น 176.4 ถ้าคุณเล่นไฟล์ 48 เข้ามามันจะ up sampling ไปเป็น 192 ก่อนจะเข้าไปถอดที่ R2R DAC ครับดังนั้นอีกอันนึงก็เดาไม่ยากนะถ้าคุณเลือกไปที่ fast มันจะ up sampling ไปที่สูงสุดก็คือ 312.8 หรือว่า 384K นะซึ่งแต่ละอันก็จะมีเสียงที่ได้ไม่เหมือนกันfast slow ในที่นี้เป็นความหมายแบบนี้นะครับคือ up sampling คูณ 2 คูณ 4 หรือคูณ 8 แต่ถ้า NOS ก็คือ non oversampling ก็คือไม่ up อะไรเลยอย่ามายุ่งกับสัญญาณฉันต้องการเล่นอย่างตรงไปตรงมานี่ non oversampling เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับพวก FIO ที่เป็น R2R จะเห็นว่า FIO เนี่ยเขาให้คุณเลือกแค่ non oversampling กับ oversampling ถูกไหมใน FIO มันไม่มีมาเลือก slow medium อะไรเงี้ยคือมาเลือก fast ไปเลยก็คือสูงสุดคือ up จนสูงสุดเท่าที่ DAC R2R ในตัวมันจะรองรับได้เพราะฉะนั้นใน DAC R2R ของ DR70 ผมก็เลยประเมินว่าDAC R2R original resolution ของมัน original oversampling ของมันก็คือ 384K ครับคือโมดูล DAC R2R ในตัว DR70 น่ะจริงๆแล้ว native ของมันคือ 384K ครับเพราะว่าในโหมด oversampling มันไปสูงสุดแค่ 384K ส่วนที่ว่ามันรับ 768 เข้ามาได้คือมัน compatible คือมันสามารถเล่นไฟล์ 768 ได้คือภาคลับของมันพวกชิป XMOD นะ XMOD XU 316หรือว่าพวกไอ้ภาคไอ้โมดูล Bridge ของมันมันสามารถรับ native ที่เป็น 768 คือ native ที่สูงกว่า 384 ได้แต่เอาเข้ามามันจะแปลงลงมาเนี่ยนะเป็นตามนี้นะครับเนี่ยอย่าง non oversampling ผมเดาว่านะถ้าเป็นโหมด non oversampling เนี่ยถ้าคุณเล่น 768 มันก็จะดาวลงมาแค่ 384 เท่าที่ตัว DAC มันจะรับได้นั่นแหละแต่ถ้าคุณเล่น 14.1 ในโหมด non oversampling เนี่ยมันก็จะไม่ยุ่งกับไฟล์คุณเลยมันจะเอาไฟล์ 14.1 เข้าไปถอดที่โมดูล DAC ตรงนี้อาจจะซับซ้อนนิดนึงนะแต่ว่าคนที่สนใจ R2R นะโดยเฉพาะคนที่มาจาก FIO น่าจะได้ประโยชน์นี้นะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่คนที่เล่น R2R DAC เขาไม่ค่อยเล่นโหมด up sampling หรอกเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็จะเลือกที่ non oversampling นะเพราะฉะนั้นวันนี้การลองทั้งหมดของผมจะเลือกที่ non oversampling นะครับแต่นี้เล่าให้ฟังว่าทำไมผมถึงบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วโมดูล DAC R2R ตัวนี้มันสูงสุด native มันคือ 384 นั่นแหละที่เมื่อกี้พูดเกินไปแล้วเบื้องต้นนะมีสิ่งเข้าไปเมนูมันเลือกอะไรอีกได้บ้างนี่อันนี้เป็นโหมด DSD Direct นะก็คือคล้ายๆกับโหมด 1 bit DSD ที่อยู่ในพวก DAC ของ FIO DAC R2R FIO ที่หลังๆเขาอัปเดตให้มันเล่น DSD native ได้ไม่งั้นพวก R2R DAC ที่เป็น PCM เวลาเราเล่นมันเล่น DSD มันจะแปลงเป็น PCM ก่อนที่บอกว่าผิดผีนะครับถ้าไม่อยากผิดผีเราก็เลือก DSD Direct ให้เลือกเป็น enable นะครับให้เลือกเป็น enable นะถ้าเราเลือกเป็น disable ถ้าเราเลือกเป็น disable อย่างเงี้ยเวลาเราเล่น DSD มันจะแปลงเป็น PCM ก่อนนะครับซึ่งอันนี้ผมเคยอธิบายไปแล้วตอนที่
อัปเดตเฟิร์มแวร์ใน K11 R2R นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคนที่ไม่อยากผิดผีก็ให้เลือกไปที่ enable นะครับส่วนถ้าคุณจะฟังแล้วคุณจะชอบเสียงไม่ชอบเสียงก็คุณไปลองเล่นดูได้นะบางคนบอกว่าชอบแบบให้แปลง PCM ก่อนมากกว่าก็แล้วแต่ชอบนะครับแต่อันนี้เบื้องต้นนะเพื่อไม่ให้ผิดผีแล้วกันผมก็เลือกเป็นโหมด DSD Direct Enable ไว้ก็คือเวลาเล่น DSD อย่าแปลงเป็น PCM นะครับอันนี้ Brightness ไม่มีอะไร Brightness หน้าจอเลือกได้ความสว่าง3ระดับนะครับประมาณนี้แล้วก็สกรีนออฟอันนี้ก็คือว่าถ้าไม่มีสัญญาณเข้ามารู้สึกจะ30 วินาทีมันให้มันดับหน้าจออะไรเงี้ยเหมือนเป็นสกรีนเซฟเวอร์นะอันนี้เรากำลังพรีเซนต์กันอยู่เราก็เลยไม่ได้ดับหน้าจอนะก็ disable ไปให้มันหน้าจอมันติดค้างสว่างตลอดเวลานะครับ standby ก็เหมือนกันอันนี้เป็นแบบปิดเครื่องอัตโนมัติว่างั้นเถอะผมก็ disable ไว้นะไม่ให้มันปิดเครื่องอัตโนมัตินะแล้วก็มีอะไร language ภาษาก็มีจีนอังกฤษญี่ปุ่นเราก็เลือกอังกฤษแหละนะครับอันนี้เป็นอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับแต่ผมบอกให้มันมีวิธีง่ายกว่านั้น default คือ factory reset นะครับล้างค่าทุกอย่างบางทีตั้งค่าไปแล้วงงล้างค่าทุกอย่างไปหมดตอนที่ผมได้เครื่องนี้มาพอผมลองดูฟังก์ชันของมันทั้งหมดแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่ผมบอกเลยว่าแหมตัวนี้คือ streaming DAC ราคาหมื่นต้นๆที่ทำมาสำหรับ audiophile จริงๆเหตุผลที่ผมพูดอย่างนั้นเพราะว่าท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่าฟังก์ชันทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยมันไม่มีฟังก์ชันพวก parametric EQ อะไรแบบนี้แต่ใครชอบเครื่องที่มี parametric EQ ก็ไม่ผิดนะเพียงแต่ว่าคือถ้าคุณเป็น audiophile คุณจะไม่ได้ใช้ฟังก์ชันพวกนั้นอยู่แล้วสังเกตว่าไอ้นี่ไม่ได้ใส่มาเลยคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมไอ้ตัวเนี้ยมันมีการตั้งค่าอีกส่วนหนึ่งครับที่มันไปซ่อนไว้ในแอปครับคือถ้าคุณเข้าไปที่หน้าเว็บคุณเห็นว่ามันมีให้ดาวน์โหลดแอปซึ่งตอนแรกผมก็งงว่าดาวน์โหลดแอปอะไรวะ Companion App หรอไม่ใช่มันเป็นแอปสำหรับการเข้าไปตั้งค่าครับมี2ทางถ้าคุณใช้มือถือ Android นะมันเป็นแอปใน APK นะโหลดมาใน APK เข้าไปโหลดได้ที่หน้าเว็บไซต์นะกลับไปดูอีกทีนึงเนี่ยที่หน้าเว็บไซต์ของ Gastart เองเนี่ยแอปดาวน์โหลดตรงเนี้ยมันเป็นไฟล์ APK นะครับหมายความว่าต้อง install ใน Android เนี่ยแอปมันชื่อนี้ชื่อ Gastart นะครับเป็นแอปเข้าไปตั้งค่าแล้วก็มันจะเล่นเพลงอะไรไม่ได้แต่มันเข้าไปตั้งค่านู่นนี่นั่นซึ่งการตั้งค่าหมอมันไม่ได้จบที่แค่หน้าจอมันหรือที่รีโมทมันนะครับถ้าคุณใช้พวกคอมพิวเตอร์ Windows คุณก็ต้องลง USB driver ตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยกลับมาที่นี่ไอแอปตัวนี้เข้าไปมันจะตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมได้บ้างในตั้งค่าเมื่อกี้หน้าจอยังไม่พอนะยังตั้งค่าที่แอปได้อีกนะครับเข้ามาดูกันกดเข้าไปปุ๊บแต่คุณต้องเชื่อมต่อเน็ตเวิร์กนะมันให้คุณเปิดปิดฟังก์ชันพวกนี้ได้ไอ้ที่ฟังก์ชันที่เป็นเน็ตเวิร์กปิดนะครับเนี่ย AirPlay ถ้าคุณใช้อยู่มันจะขึ้นว่า running ถ้าคุณเข้ามาครั้งแรกมันจะเป็นภาษาจีนนะคุณต้องเข้ามาเปลี่ยนภาษาที่นี่เนี่ยที่หน้านี่ที่เป็นเฟืองเนี่ยคุณต้องเข้ามาหน้าเฟืองก่อนเดี๋ยวคุณต้องเข้ามาหน้าเฟืองแล้วก็มาตั้งให้เป็นภาษาอังกฤษแต่มันก็ยังแอบมีบางหน้าเป็นภาษาจีนอยู่นะเข้ามาหน้าหลักนะหน้าหลักเป็นการเปิดปิดฟังก์ชันเนี่ยสตรีมมิ่งนะครับไอ้ Spotify นี่คือ Spotify Connect เลยนะเนี่ยไอ้ตรงนี้เป็น Network Audio Adapter ที่บอกใช้กับ HQ Player UPnP ถ้าคุณคิดว่าอะไรที่คุณจะไม่ได้ใช้คุณกดเข้าไปเดี๋ยวมันจะปิดฟังก์ชันนี้แต่ในอันนี้ผมเปิดไว้หมดเพราะเดี๋ยวจะได้ลองใช้งานนะก็หลักๆที่ผมจะลองใช้งานก็คือ AirPlay ไอ้ Roon Bridge ทำหน้าที่เหมือน Roon Ready แล้วก็ UPnP นะครับอันที่2เป็นการตั้งค่าที่เกี่ยวกับเสียง Sound Mode ของมันเลือกได้2อันคือ Musical กับ Directly ผมลองแล้วต่างกันนิดนึง Musicality เนี่ยก็คือเสียงจะหนาๆอิ่มๆหน่อยไอ้ตรงนี้มันก็จะ flat ขึ้นนิดนึงนะ Default ก็คือ Musicality นะครับส่วนนี้เขาบอกว่าถ้าคุณใช้ในโหมด Roon Bridge นะครับคือจะให้ Roon มองเห็นมันถ้าเกิด Roon มองไม่เห็นมันให้มา reset ตรงนี้ทีหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดมองเห็นมันก็ไม่ต้องมายุ่งอะไรในโหมด UPnP ถ้าคุณเล่น UPnP คุณอยากให้เวลาคุณเล่น DSD มันเล่นเป็น native มาทางสตรีมมิ่งหรือว่าจะให้เล่นเป็น DOP แน่นอนก็เลือก native ถ้าเลือกได้ก็เลือก native นะครับ default ก็เป็น native นะไอ้ตรงนี้ก็เป็นการใช้ digital volume ในโหมด UPnP ไม่ใช้อยู่แล้วนะครับเพราะมันมีผลกับคุณภาพเสียงเขาก็บอกไว้
off ไปถ้าคุณจะใช้วอลลุ่มให้ใช้วอลลุ่มที่อยู่ในตัวมันนะครับให้อยู่ในตัว DR70 อย่าไปใช้วอลลุ่มดิจิตอลตรงนี้ off ไปตัวนี้เป็นอัปเดตเฟิร์มแวร์ล่าสุดนะตอนที่ผมได้เครื่องมาเฟิร์มแวร์แรกที่ผมได้เครื่องมา AirPlay ยังไม่มีตรงนี้ AirPlay นี่เลือกได้ว่าจะเอา AirPlay 1 หรือ AirPlay 2 AirPlay 2 มันรองรับ Multi Room AirPlay ด้วยก็เลือกเป็น AirPlay 2 ได้นะครับนี่เป็นโหมด AirPlay 1 AirPlay 2 ต้องเป็นเฟิร์มแวร์ล่าสุดเท่านั้นนะครับถึงจะมีตัวเลือกนี้ถ้าเครื่องคุณไม่มีตัวเลือกนี้ให้ไปอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับหมดหน้าของการตั้งค่าเสียงแล้วนะไอ้หน้าตั้งค่านี้ก็คือตั้งชื่อเครื่องเลือกภาษาของไอ้เนี่ยแอปตัวนี้นะครับแล้วก็อันนี้ตัว I นี่คือ information มันก็จะบอก information ตอนนี้มันต่อเนี่ยเผื่อคุณเชื่อมต่อเน็ตเวิร์กแล้วไม่เจอหรืออะไรก็ลองเช็คดูส่วนนี้ซอฟต์แวร์เวอร์ชันเนี่ยมันสามารถเลือกเช็คได้เช็คอัปเกรดว่ามีอัปเดตเฟิร์มแวร์ไหมนะครับเช็คดูไม่มีนี่เฟิร์มแวร์ล่าสุดนะมันจะขึ้นอย่างนี้ไอ้ที่ผมบอกว่า AirPlay ต้องเลือก AirPlay 1 AirPlay 2 ได้คุณต้องเป็นเฟิร์มแวร์ V1 V1.2.1 เนี่ยตัวเนี้ย Build 229เป็นต้นไปนะครับถึงจะเลือก AirPlay 1 2 ได้เนี่ยท่านผู้ชมบางคนอาจจะว่าพี่ครับผมไม่มีมือถือ Android ครับมันมีแอปเนี่ยไอแอปตัวเนี้ยแอป Custard เนี่ยมันมีของ iOS ไหมไม่มีครับแล้วงี้ทำยังไงคนใช้ iOS ทำไงเข้าที่หน้าเว็บไซต์ครับคุณเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะแล้วคุณพิมพ์ว่า dr70.local enter มันจะพาคุณเข้ามาหน้านี้ครับเหมือนในแอปไหมนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ Android ให้คุณเข้ามาทางเบราว์เซอร์นะเนี่ยพิมพ์แค่นี้พิมพ์ dr70 เห็นไหมเนี่ย dr70.local แล้ว enter เลยมันจะเข้ามาหน้านี้แต่เครื่องคุณต้องต่อเน็ตเวิร์กอยู่นะตัวเครื่อง DR70 คุณต้องต่อเน็ตเวิร์กอยู่นะเนี่ยคุณเข้ามาดูเห็นไหมทุกอย่างมันก็เหมือนกันในแอปแหละแต่มันคอนฟิกผ่านเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยเหมือนกันเมื่อกี้แหละเหมือนในแอปนั่นแหละสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้มือถือ Android นะครับชัดเจนนะเนี่ยคุณทำได้ทุกอย่างเหมือนในแอปนั่นแหละนะครับทำผ่านหน้าเบราว์เซอร์เนี่ย Safari Chrome เลยก็เนี่ยผมใช้ใน Mac เนี่ยนะครับประมาณนี้นะเอาง่ายๆนะถ้าเป็นโหมด USB input ก็ตรงไปตรงมาเลยก็ให้คุณเลือกไปที่เนี่ย input USB แล้วคุณก็เนี่ยใช้งานมันเหมือน USB DAC ตัวหนึ่งอันนี้คงไม่ได้เล่นให้ดูจริงจังลองให้ดูก็ได้ว่ามันรองรับไฟล์เลยได้บ้างเนี่ย input USB กับ input stream ของมันนะครับคือ input Ethernet เป็น2อันที่รองรับresolution อะไรรองรับทุกอย่างมากที่สุดแล้วนะครับอันนี้ผมต่อ USB input ของมันกับคอมพิวเตอร์ Mac แล้วก็เปิดแอป Roon นะครับแอป Roon ก็ใช้งานตอนนี้ใช้งานมันเป็นเหมือนกับ USB DAC ตัวหนึ่งเดี๋ยวลองเล่นไฟล์ประเภทต่างๆดูนะว่ามันเล่นอะไรได้บ้างแล้วก็หน้าจอมันจะโชว์ยังไงนะครับเนี่ยเล่นไฟล์ 14.1 16 บิตเนี่ยปกตินะครับปกติก็ประมาณนี้เปิดฟังคร่าวๆนิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าผมเล่นไฟล์ 24/176.4 ขึ้นมาตามนี้บอกsampling rate กับformat นะ format ของไฟล์เป็น PCMจอมันบังกันอยู่DSD ดูบ้างDSD มันจะโชว์ยังไงอันนี้ต้อง DSD 64นะครับโชว์นะก็คือ DSD 64นะครับนี่เล่นทาง USBลองเล่นไฟล์ MQA ดูสินี่เป็น MQA สีเขียวโชว์ตามนี้เล่น MQA ได้นะครับในสเปคบนหน้าเว็บไม่ได้บอกไว้เลยนะครับเห็นไหมลองเป็น MQA ที่เป็นสูงกว่านี้เป็น MQA พวก MQA Studio ดูบ้างนะครับMQA Studio 176.4 มันรองรับไปถึงสูงสุดเลยนะ MQA แบบไปถึง384อะไรอย่างเงี้ยนะ
ไฟล์อยู่มีอะไรกันล่ะอันนี้ลองให้ดูว่ามันเล่นได้จริงเล่นได้จริงเสียงเดี๋ยวเราไปลองฟังกันตอน10บอกว่าช่วงที่2กันเพราะตั้งใจจะเทียบมันกับ K11R2R อยู่แล้วเพราะถ้าเราฟังตรงเนี้ยเราก็ไม่ได้ไอเดียอะไรหรอกเพราะว่ามันก็ไม่ได้เทียบกับใครถูกไหมคือถ้าวันหลังถ้าตัวนี้ยังอยู่ถ้าใครอยากจะลองเทียบอะไรที่ผมมีอยู่เดี๋ยวค่อยไว้วันหลังวันนี้มาแนะนำตัวมันว่ามันเล่นอะไรได้บ้างก่อนไอ้ที่เมื่อกี้มันคุยว่ามันเล่นนู่นนี่นั่นได้ดูที่มันเล่นได้จริงไหมนะครับลองเล่นไฟล์พวก DSD สูงดูบ้างนะผมเล่นไฟล์ DSD 256นะครับเห็นไหมเป็น 11.2 เมกนะก็เป็น DSD 256นะครับจะลองเล่นไฟล์ DXD ด้วย312.8 PCM นะครับทำนี้นะเล่นได้ลองไปพวกไฟล์768ที่บอกว่ามันเล่นได้แต่มันไปคอนเวิร์ตข้างในนะผมว่านะ768นะสมูทนะนี่ถ้าผมมิวอันมิวก็มีเสียงปกตินะครับเนี่ยปิดไอ้แบ็กกราวด์มิวสิกไปเดี๋ยวจะสับสนนะเล่น768ได้ก็เล่นได้ตามสเปค MQA อะไรเล่นได้หมดเลยนะครับคราวนี้ลองไปสตรีมบ้าง Input ที่เป็นสตรีมเนี่ยสนุกเพราะมันมาหลายช่องทางเมื่อกี้ผมบอกว่าผมจะลองเล่นทั้ง AirPlay ทั้งAirPlay ก็ไม่มีอะไรครับก็เนี่ยลองเนี่ยเอา iPhone มาเครื่องหนึ่งแล้วก็ลองสำหรับคนที่เล่น AirPlay นะเนี่ยตอนนี้ในโหมดสตรีมคือมันออโต้เลยก็คือถ้าเรา AirPlay คือตอนนี้เมื่อกี้ไอ้โหมด Network Bit ของมันอ่ะมันเปิดไว้ทุกโหมดถูกแล้ว MQA ไม่ใช่ MQA Loon อะไรเงี้ยAirPlay มันเปิดหมดเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยถ้าเรา AirPlay ไปมันก็จะมองเห็นมันในโหมด AirPlay เลยเห็นไหม DR7 DR70 ขออภัยเนี่ยถ้ายิงเสียงไปมันก็มีเสียงเลยผมลอง AirPlay ไปง่ายๆนะเปิดคลิปตัวเองที่เป็นปุ่ม selector ทำเป็นปุ่มเล็กๆแล้วก็มีขีดไฟนะโคตรเท่เลยนี่ AirPlay นะครับ AirPlay ไมโครโฟนเสียบอันนี้ไม่ได้ให้ร้องคาราโอเกะนะเรียบร้อย AirPlay ลองแล้วก็ UPnP อันเนี้ยเป็นออปชันด้วยสำหรับคนที่อยากจะเล่น Tidal นะครับตัวเนี้ยเนื่องจากมันไม่มี Tidal Connect นะครับมันไม่มี Tidal Connect ถ้าคุณจะเล่น Tidal คุณมี2ช่องทางก็คือคุณเล่น Tidal แล้วก็ต่อออกทาง USB ไปเข้า USB DAC ปกติแต่คุณอยากจะสตรีมนะครับคุณต้องหาแอป UPnP Controller ที่มันรองรับ Tidal ครับเช่นนี่ USB Audio Player Pro นะครับเนี่ย USB Audio Player Pro มันเข้า Tidal ได้แล้วคุณก็เล่น Tidal นะครับคุณเล่น Tidal แล้วคุณก็ยิงออกไปที่ผมจะลองเล่นสักอันหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวหาไฟล์ก่อนหาไฟล์ที่มันพอเปิดได้อันนี้แล้วกันเมื่อกี้ลองเล่นอันนี้เป็นไฟล์24/176.4ด้วยนะครับวิธีการเล่นแอป USB Audio Player Pro หรือวิธีการเล่น Tidal ให้ได้เต็มประสิทธิภาพกับ DR70 นะครับให้คุณเล่นอย่างแอป USB Audio Player Pro ตัวนี้แล้วคุณก็ยิงไปทาง Cast เนี่ยแล้วคุณก็เลือก UPnP เป็น DR70 นะครับแล้วคุณก็ตั้งค่าเท่าหน่อยให้มันเหมาะสมนะนี่คือค่าที่ผมแนะนำให้ตั้งครับบอกว่ามันเป็น renderer ที่ถอด MQA ได้เป็น renderer ที่ support กับ LED playback นะครับแล้วก็เป็นให้มัน bit perfect when possible นะแล้วตรงเนี้ยนี่ DSD นะครับให้มัน force to send DSD อะไรวะสตรีมอันนี้เหรออะไรวะนี่ให้เลือกอันนี้เนื่องจากเครื่องมันถอดดีได้โดยตรงนะครับเผื่อเราจะไม่ได้เล่นจาก Tidal เผื่อเราจะเล่นจากไฟล์จาก UPnP ก็เลือกอันนี้ก็ได้ไอ้ PCM นะ PCM sample rate นะครับไปที่ no limit เลยเพราะมันไปถึง768นะครับอันนี้ก็เลือกสูงสุดไป32บิต24บิตแล้วก็เซฟนะแล้วคุณก็เล่นไปคราวนี้ไอ้ไฟล์ที่เมื่อกี้เราเล่นจาก Tidal มันจะไปที่ตัวนี่ในโหมด UPnP renderer นี่เรากำลังสตรีมในโหมด UPnP renderer นะครับ
เห็นไหม176.4นะครับประมาณนี้นะครับไม่ได้ให้ฟังนะมีลิขสิทธิ์อยู่เนี่ยให้ดูในกรณีที่คุณจะเล่น Tidal นะหรือถ้าคุณไม่เล่น Tidal ตอนนี้ผมจะเปิดไอฟังก์ชันแบบนี้คุณสามารถอีกแอปหนึ่งที่ใช้ได้ก็คือเนี่ย Bubble UPnP ก็เล่นแบบนี้ได้นะก็เลือกคุณเลือกเนี่ยเลือก Tidal แล้วก็เลือก Tidal แล้วคุณก็เลือกตัวเนี่ย Renderer เลือกที่นี่เดี๋ยวก่อนรูดไม่ลงอีกนี่เลือกตรงนี้เลือกตรงนี้มันจะเลือก Renderer ให้เลือกเนี่ยเลือกเป็น DR70 นะครับเนี่ยเลือกเป็น DR70 น่าจะอันนี้แหละไม่แน่ใจอันไหนนะเลือกมันก็จะเล่นได้แบบเมื่อกี้เล่นจาก Tidal แล้วไปยิงออกไปที่นั่นนะครับหรืออีกแอปหนึ่งที่เล่นได้ก็คือ M-Connect Lite นะครับสำหรับคนที่ใช้ iPhone นะถ้าใช้ iPhone คุณใช้ M-Connect Lite นะครับก็สามารถทำแบบเมื่อกี้ได้ผมอย่างนิดอย่างหน่อยให้ดูแล้วกันจะได้พูดได้ครบนะครับถ้าเป็น iPhone แล้วคุณอยากเล่น Tidal เนื่องจากตัวนี้มันไม่มี Tidal Connect นะครับให้คุณเนี่ยเข้ามาที่แอป M-Connect Lite นะครับแอปฟรีนะแอปนี้แอปฟรีนะแล้วก็เลือกสักครู่นะแล้วก็เลือกเนี่ยเข้า Tidal ไป Cobus ก็ได้นะตัวนี้มันไม่รองรับ Cobus Connect คือมันไม่ได้เป็นแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเหมือนกับพวกเครื่องอื่นๆไงมันเป็นแค่เน็ตเวิร์กผลิตอย่างที่บอกมันต้องมีตัวคุมมันเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยคุณจะเข้าถึงเนี่ยพวกเนี้ยเข้าได้จากแอปพวกนี้นะครับแล้วคุณก็เลือกเนี่ย Play to อันนี้ก็คือเป็นการเลือก Renderer เลือกไปที่มันนะเราก็จะเล่น Tidal เล่นไฟล์จาก Cobus ยิงไปที่มันได้หรือถ้าเราไม่ได้เล่นจากสตรีมที่เราแบบเป็นสมัครเป็นสมาชิกเข้าไว้นู่นนี่นั่นผมมีไฟล์อยู่แล้วผมมีไฟล์ในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยผมก็เข้ามาในโหมด UPnP คราวนี้จะลองเล่นดูนะเล่นแบบสตรีมมิ่งนะครับไฟล์ MQA อันนี้อัลบั้มนี้เป็น MQA นะเพลย์ไปที่นี่ DR70 เล่นสักเพลงอันนี้เพลงที่เราชอบเปิดนะไปไหมเอาไปนี่ MQA นะมีเสียงออกปกติเสียงดีด้วยเล่นแบบนี้คุณจะเล่นไฟล์แบบ native bit perfect ไฟล์ high quality คุณภาพสูงเมื่อกี้ลองใน Android 2 แอปเมื่อกี้ก็ทำได้เหมือนกันนะอันนี้มาเล่นใน iPhone ดูบ้าง M-Connect Lite ใน Android ก็มีนะลองเล่นไฟล์ประเภทอื่นดูบ้างอันนี้น่าจะเป็นพวก 352.8 ทางเน็ตเวิร์กอันนี้เป็นไฟล์ที่เราไม่ได้สตรีมจากข้างนอกเรามีไฟล์อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของเราแล้วสำหรับคนที่ซื้อแบบดาวน์โหลดมาหรือว่าคุณเอา CD มาลิฟเป็นไฟล์นะก็มาทางนี้ทั้งไฟล์ MQA ไฟล์ CD Lossless ไฟล์ High Res ทั้งหลายที่คุณมีอยู่คุณเอามาทำมันเป็น UPnP Server ลงแอป Minim Server หรือว่าเนี่ยในที่ผมใช้ตัวเนี้ยผมใช้ Asset UPnP นะลองเล่นDSD นะอันนี้ DSD มาทางเน็ตเวิร์กสตรีมเห็นไหมนะครับเนื่องจากทางสตรีมนะครับมันไม่ได้กำหนดให้เป็น DLP เพราะเมื่อกี้เราตั้งไว้เป็น native ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันเนี้ย DSD มันจะไปถึง DSD 512แล้วก็คือ DSD 22.8 เมกนะเดี๋ยวลองดูนะลองดูไฟล์ PCM ดูซิว่าไปถึง768ไหมนะครับก่อนจะไป DSD 512เราดู PCM 768 device send error โอเคทางนี้ผมเจอว่าบางทีถ้าเราสลับ DSD PCM บางทีมันจะงงหน่อยถ้ามันขึ้น error อีกทีก็แค่ปิดเครื่องนะครับแล้วก็เปิดใหม่อย่างเงี้ยผมเจอมาทีละปิดเครื่องรอสักครู่นะอันนี้บอกบั๊กให้ว่าเจอบั๊กอะไรแล้วบอกด้วยคือไม่ได้บอกอย่างเดียวมันทำอะไรได้เจอบั๊กอะไรก็บอกด้วยเปิดใหม่คราวนี้ให้มันเล่น768ผ่าน UPnP Network นะไฟล์ใหญ่เหลือเกินเล่นได้นะสมมุตินะให้ฟังแค่นี้มันมีลิขสิทธิ์อยู่
ก่อน DST 512เข้าใจว่าลองทุกแง่ทุกมุมให้เห็นแล้วนะครับว่ามันได้ประมาณนี้แหละไอ้ตัวนี้นะครับก็คุณจะใช้งานมันเป็น USB DAC ตัวหนึ่งก็ได้คุณจะใช้งานมันเป็นNetwork Bridge ตัวหนึ่งสตรีมโน่นนี่นั่นมาที่มันอะไรอย่างนี้นะครับก็ลองให้ดูแล้วนะได้ประมาณนี้นะครับ